สวัสดีครับทุกคนในบรรณาธิการ EP นี้นะครับเราจะกลับมาทำกันบ้านกันต่อหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้ลองเขียนเนื้อเพลงโดยใช้ AI นะครับในการทำงานทั้ง4ตัวเราได้เนื้อเพลงมาแล้วแต่เพลงมันไม่ได้มีแค่เนื้อฮะมันมีดนตรีมีเมโลดี้มีทำนองนั่นเองดังนั้นวันนี้เราจะมาจัดการโดยการใช้ AI เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะลองเอาเนื้อเพลงที่เราสร้างมาแล้วทั้ง4ตัวจาก4 AI ที่แล้วจำได้ไหมครับมีอะไรบ้างมี Copilot นะครับจาก Microsoft นะครับมี Gemini จาก Google นะครับมี ChatGPT 4o นะครับแล้วก็อีก1ตัวก็คือ Claude นะครับ AI ตัวที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับนั่นก็คือ AI ที่ชื่อว่า Suno.ai ซึ่งผมใช้งานมาแล้วประมาณน่าจะหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ใช้ตั้งแต่เวอร์ชันฟรีมาจนถึงจ่ายตังเพื่อที่จะเอามาสร้างเดโมของตัวเองบ้างหรือว่าทำงานอื่นๆลองสนุกไปเรื่อยนะครับรายเดือนอยู่ก็300-400นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับในการที่จะซื้อเครดิตซึ่งมันก็จะมีลิมิตอยู่ว่าทำได้กี่เพลงต่อวันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าจะใช้ฟรีก็มีตัวฟรีให้ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์เวอร์ชันล่าสุดนะครับ suno.ai นะครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับตอนนี้มันก็จะมีในฝั่งของซ้ายมือก็จะเป็นรายละเอียดของเมนูต่างๆนะครับ create library ต่างๆแล้วก็ขวามือเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันคือเพลงที่สมาชิกที่มาสมัครเอาไว้เขาเจนเพลงขึ้นมาแล้วก็มันสามารถที่จะมาโชว์ในหน้านี้ได้แล้วก็มันจะเป็นเหมือนคอมมูนิตี้ตัวหนึ่งเหมือนกันก็คือคนก็สามารถจะมาคลิกมาฟังเพลงต่างๆที่สมาชิกต่างๆนั้นเข้ามาเจนเอาไว้เข้ามาสร้างเอาไว้ซึ่งถ้าเราเห็นนะฮะมันจะมีตั้งแต่แบบโอ้ยอดวิวเป็นล้านก็มีนะฮะคนกดไลค์คนกดแชร์กันก็คือมันเป็นเหมือนคอมมูนิตี้ดนตรีอันหนึ่งดีๆนี่เองนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของตัว AI ตัวนี้นั่นก็คือ Suno AI นะครับแต่ถ้าคุณใช้เวอร์ชั่นจ่ายเงินคุณสามารถจะเลือกได้นะว่าคุณจะให้เพลงโชว์บนนี้เพราะถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันจะมาโชว์อยู่บนนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อการพาณิชย์แล้วก็ทำเพื่อจะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันต้องจ่ายรายเดือนนะครับมันจึงจะเอาไปใช้ได้โดยไม่ผิดกฎของเขาแล้วก็คือไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับก็จ่ายรายเดือนกันไปซึ่งของผมเนี่ยพอผมเจนขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มาโชว์ตรงนี้นะเพราะผมเซตเอาไว้ไม่ให้มันโชว์เพื่อเก็บไว้ใช้งานเองคนเดียวนะครับทีนี้มาดูวิธีการทำงานของมันแล้วกันนะครับอย่างที่รู้กันอยู่ก็เราสามารถที่จะไซน์อัพเข้าไปหรือว่าสมัครสมาชิกกันไปได้เลยนะครับฟรีซึ่งในที่นี้ก็ซ้ายมือนี่ถ้าเราเห็นมันจะมีไซน์อัพอยู่นะครับตรงนี้แต่ของผมเนื่องจากว่าผมเคยสมัครไปแล้วผมก็จะใช้วิธีไซน์อินจากตัวนี้นะฮะปึ๊บโอเคหลังจากที่เราไซน์อินเข้ามาแล้วเราจะกลับมาหน้าตาของตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าในไลบรารีซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเจอเพลงที่เราเคยเจนเอาไว้นี่ผมเคยทำเพลงเมรอนถ้าใครได้ดูใน Banana Max TV นะครับก็จะมีเวอร์ชั่นพิเศษที่ทำมาเป็นนูเมทัลซึ่งกว่าจะได้เพลงนั้นน่ะมันก็หลายนะครับดูดิเนี่ยคือหลายเวอร์ชันมากกว่าผมจะลงตัวแล้วก็ชอบที่สุดเพราะว่ามันเจนได้เรื่อยๆเลยด้วยความที่ว่าเราจ่ายเงินเนาะมันก็ทำเต็มที่กันไปเลยแต่ในวันนี้เราจะทำงานโดยการเอาเนื้อเพลงที่เราสร้างมาเจนลงไปในSuno นะครับมาเริ่มกันเลยครับโดยการกด Create ที่ด้านซ้ายมือนะครับปั๊บเวลา Create เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้าต่างนี้นะครับก็เป็นหน้าต่างที่เรา Create ซึ่งถ้าเกิดว่าดูตรงช่องนี้นะฮะซอง Description เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหาที่เราอยากจะเล่าซึ่งมันสามารถจะเจนได้เช่นสมมติผมลองดูนะเนื้อหาเกี่ยวกับเมื่อกี้เราพูดถึงรักแรกพบอะไรประมาณนั้นใช่ไหมรักครั้งแรกลองผมลองพิมพ์ลงไปดูนะฮะเป็นภาษาไทยนะครับรักครั้งแรกมีความสุขที่ได้เจอเธอเสร็จแล้วถ้าเราติ๊กตรง instrumental เนี่ยมันคือจะสร้างเฉพาะดนตรีมานะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้ปึ๊บโอเคผมจะติ๊กตรงนี้นะฮะมันสามารถจะเลือกกลับไปเวอร์ชันเก่าได้นี่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ 3.5 แล้วนะครับผมจะใช้เวอร์ชัน 3.5 ไปเลยนะครับแล้วถ้าเรากรอกแค่นี้ดูดิมันจะสร้างอะไรมาให้เราบ้างครับปึ๊บผม create มาเลยป๊าบมันใช้เวลาไม่นานมากนะครับในการเจเนเรตเพลงออกมาซึ่งมันจะทำมาพร้อมกันทีเดียว2ตัวเลยนะครับโอเคมาแล้วครับรักครั้งแรกเวอร์ชัน 3.5 2ตัวเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงดูนะครับโดยที่เรายังไม่ได้บอกแนวเพลงไม่ได้บอกอะไรเลยนะแค่พิมพ์ลงไปแค่นี้นะครับมันทำมาเป็นแบบนี้ครับอ
สิบวิไม่ไปจบด้วยอันนี้ตัวที่สองฮะเฮ้ยอันนี้เพราะดีเนาะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งตัวนี้ชอบไปใช้งานได้เลยเนี่ยมันยังเป็นเดโมเนาะอย่างที่บอกไปนะฮะเราเจเนเรตมันเป็นอินสตรูเมนทัลมันก็เลยมาแต่ดนตรีได้กี่นาทีเนาะเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยแต่มันดีมากเลยนะเมโลดี้มันสวยมากฮุกครับมาไปแต่งต่อได้เลยนะเนี่ยชอบชอบเพลงนี้นี่1นาทีกว่าแล้วนะฮะรู้สึกว่าเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะได้2นาทีนะต่อเพลงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดต่อการเจน1ครั้งแต่ถ้าคุณอยากจะเจนต่อให้มันจบไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็ทำได้โอเคเสร็จผมละเพลงนี้ผมรู้สึกว่าชอบเดี๋ยวไปทำต่อดีกว่าแน่นอนซาวมันออกมาอารมณ์เดียวกับ MB3 นะครับก็คือไม่คมชัดมากไม่เท่ากับเรสแต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสคุณก็ไปทำงานได้นะโอ้โห 1.50 แล้วฮะน่าจะจบพอดียาวกว่าเดิมนี่เวอร์ชัน 3.5 นะฮะเอาล่ะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันได้ยาวเท่าไหร่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมลองเจนแบบยาวขนาดนี้นะครับเดี๋ยวลองปล่อยไปดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคมันได้ที่2นาที20วินะครับนี่คือเวอร์ชัน 3.5 ซึ่งยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับเป็น early access อยู่นะครับเอาล่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่เป็นอินสตรูเมนทัลล่ะผมติ๊กอินสตรูเมนทัลออกผมใช้ข้อมูลเดิมนั่นคือรักครั้งแรกมีความสุขที่ได้เจอกับเธอนะครับแล้วผมก็กด create ปั๊บแน่นอน2เพลงเหมือนเดิมครับมันจะเจนมาพร้อมกันทีเดียว2เพลงให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาเพลงไหนโอเคครับทุกคน2เพลงที่เราเจนมาล่าสุดโดยที่ครั้งนี้ที่เราบอกไปก็คือเราไม่ได้เลือกเป็นอินสตรูเมนทัลเนาะก็คือลองดูว่าเขาจะมีอะไรมาให้เรามากกว่านั้นมั้ยฮะลองติ๊กเปิดดูเอ้านี่ไงดูครับขวามือเนี่ยนอกจากเขาจะสร้างเนื้อเพลงมาให้เราแล้วเนาะก็มีปกมาให้เราด้วยนะครับซึ่งในตรงนี้เขาก็จะเขียนแล้วว่าแนวเขาคืออะคูสติกโรแมนติกป๊อปนะฮะรักแรกพบแล้วก็ทำเนื้อมาให้เราเรียบร้อยเลยรักครั้งแรกเป็นความสุขได้เจอกับเธอเขาเขียนมาเลยเนี่ยเวอร์ส1เวอร์ส2คอรัสเวอร์ส3เวอร์ส4แล้วก็มีท่อนบริดจ์นะครับนี่ก็บอกรักครั้งแรกเจอเธอท้องฟ้าใสหัวใจเต้นและบางหัวใจเต้นพละบางก็บานงงหน่อยเนาะแปลมาจากอังกฤษแน่นอนสายลมพัดผ่านเหมือนฝนปล่อยทุกอย่างสวยงามประจำวันนี่คือข้อเสียของตัวนี้ก็คือมันไม่สามารถจะรู้ว่าภาษาไทยมันต้องสัมผัสแบบไหนนะครับเข้ามาจากการแปลจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับอย่างฮุกเลยไปดูท่อนคอรัสรักครั้งแรกหัวใจเต็มเปราะโอ้โหคำโลกกลายเป็นสีรุ้งสดใสเจอเธอก็คือปาฏิหาริย์ที่ได้ใต้ฟ้านับรักเริ่มใต้ใจงงไปหมดเลยเนื้อแย่มากมาฟังเมโลดี้ก็เป็นยังไงบ้างมาครั้งแรกพบเจอเธอท้องฟ้าใสหัวใจเต้นกระบางก็บานสายลมพัดผ่านเหมือนฝนโปรยทุกอย่างสวยงามประจำวันเคียงข้างกันเห็นหน้าเธอเท่านั้นพอดีเนาะเสียงหัวเราะกลมหัวใจขังไว้แต่ยิ้มให้ฉันละเมอฝันพลันรู้ไหมใจเรามันล้อมไว้รักครั้งแรกหัวใจเต็มเพราะโลกกลายเป็นสี
ดใสเธอคือปาฏิหาริย์ที่ได้กายฟ้านับรักรำตายใจเพลินไปในวันแห่งก็ได้ประมาณหนึ่งโอเคนี่แต่มิวดี้เขาเจ๋งจริงโอเคนี่คือเวอร์ชันหนึ่งนะฮะมาฟังเวอร์ชันสองกันบ้างดีกว่าความรักพบเจอเธอท้องฟ้าใสเนื้อเดิมนะดูดีๆบางก็บางแต่เมโลดี้เปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนฮะสายลมพัดผ่านเหมือนฝนโรยทุกอย่างสวยงามประจำวันเคียงข้างกันเห็นหน้าเธอเท่านั้นอันนี้ให้ฟังกันคร่าวๆนะครับทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าเราทำแบบที่เราอยากจะทำนั่นก็คือเอาเนื้อหาเอาเนื้อเพลงที่เราได้จาก AI อีก4ตัวนั้นน่ะมากรอกลงในนี้เริ่มกันเลยนะฮะโดยไปที่ซ้ายมือเห็นไหมฮะโหมดคัสตอมครับคัสตอมโหมดนะครับปึ๊บตรงนี้เราก็สามารถจะพิมพ์เนื้อลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับมา copy เนื้อที่ได้มาจากนี่ก่อนเลยแล้วกันรักแรกพบของChatGPT 4นะครับวางลงไปเลยนะครับนี่คือเนื้อเพลงที่เราได้มาเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่แนวดนตรีที่เราอยากได้ไปนะครับโลไฟนี่เป็นแนวโลไฟเนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อเลยรักแรกพบเมื่อกี้ปั๊บโอเคแล้วผมก็ไปเลยครับเจนเลยครับเอาเป็นโลไฟเนาะปึ๊บรอครับ2ตัวกำลังมาครับผมปึ๊บมาแล้วฮะอย่างไวมาดูรักแรกพบเวอร์ชันโลไฟโดยใช้เนื้อเพลงที่เราใส่ลงไปนะครับนี่ตามนี้เลยฮะแล้วก็มาดูว่าดนตรีออกมาเป็นยังไงนะครับเจอกันครั้งแรกในวันนั้นสายตาสตากันทันทีหัวใจมันเต้นแรงมันจะหยุดไปเราก็ฝากกำหนดไว้จะยิ้มให้ฉันและโลกหยุดวันทุกสิ่งรอบตัวมันจะลืมเลือนไม่เคยรู้ว่ารักจะเป็นแบบแค่เพียงแค่พบเจอไปที่ฮุกเลยครับรักแต่พบเธอคือคนที่ใช้หัวใจมันเรียกร้องให้เธอรู้ใจแสงดาวในยามค่ำคืนจะคือฝันที่ฉันตามหาโอเคอย่างที่บอกไปเขาทำมาให้2เวอร์ชันครับไปดูเวอร์ชันที่2กันครับเจอกันครั้งแม้ในวันนั้นสายตาสบตากันทันทีหัวใจมันเต้นแรงมันจะหยุดไปเราก็ฝากกำหนดไว้ถ้ายิ้มให้ฉันมันโลกหยุดมุนทุกสิ่งรอบตัวมันจะลืมไม่เคยรู้ว่ารักจะเป็นแบบนี้แค่เพียงแค่พบเจอฮุกครับรักแค่พบเธอคือคนที่ใช้หัวใจมันเรียกร้องให้เธอรู้ใจแสงดาวในยามค่ำคืนเธอคือฝันที่ฉันตามหาโอ้โหเพราะเหมือนกันครับปรบมือให้เลยคือเมโลดี้เขาเนี่ยเขาเรียนรู้มาจากเพลงคลังเพลงทั้งโลกอะเนาะมันก็จะประมวลว่าเอ๊ะถ้าเพลงแนวเนี้ยเนื้อหาประมาณนี้มันเหมาะกับเมโลดี้ประมาณไหนนะครับอ่ะโอเคนี่คือเพลงรักแรกพบนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่เพลงในเวอร์ชั่นของโคไพลอตบ้างแล้วกันนะครับชื่อเพลงว่าสมหวังนะครับโอเคปัญหาของโคไพลอตก็จะต้องก๊อปไปทีละเวอร์สนะครับอ่านี่เวอร์ส1เอาไปวางไว้ผมเอาแค่2ท่อนแล้วกันจะได้เห็นกันเห็นภาพกันไวๆว่ามันทำงานยังไงผมเปลี่ยนแนวบ้างแล้วกันโลไฟเดี๋ยวมันจะซ้ำเราไปดูว่าแนวเจแปนเอ้ยฟังดีกว่าฟังแนวฟังมันสามารถจะบวกแนวกันได้นะแต่ผมเอาฟังอย่างเดียวก่อนแล้วกันฟังนะครับเพลงสมหวังมีอยู่2ท่อนไปครับเจนเลยครับทุกครั้งที่เวลามีการเจเนเรตเพลงนะครับครีเอทเพลงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำปกมาด้วยอย่างที่เห็นกันอยู่นะครับเขาก็จะเดาอารมณ์ของเนื้อหาของเพลงว่าเหมาะกับปกประมาณไหนเหมือนกันนะครับนี่ก็คือโคไพลอตนะครับตั้งชื่อเพลงว่าสมหวังมาฟังเวอร์ชันแรกกันเลยครับผมปึ๊บนี่เนื้อเพลงมาละ2ท่อนพออ่ะไปเมื่อคืนแรกที่เราพบกันในสายลมหนาวใต้ฟ้าที่มืดค
ความรักเกิดขึ้นไม่ต้องสงสัยใจเต้นระทับระทายตกหลุมรักทันทีสมหวังในความรักให้เราเดินไปด้วยกันเส้นทางที่สวยงามมีเราเป็นกันและกันสมหวังในความรักให้เราเติมเต็มกันในสัมผัสคล้องจองที่ไม่มีวันหายไปโอ้โหนี่คือเวอร์ชันหนึ่งนะครับไปดูเวอร์ชันสองครับเมื่อครั้งแรกที่เราพบกันในสายลมหนาวใต้ฟ้าที่มืดความรักเกิดขึ้นไม่ต้องสงสัยนี่ฟังเหรอนี่ฟังเหรอใจเต้นระทับระทายพอดีมันยังไม่มีกลองเลยทันทีสมหวังในความรักให้เราเดินไปด้วยกันเส้นทางสวยงามมีเราเป็นกันและกันสมหวังในความรักให้เราเติมเต็มกันเห็นแนว EDC เลยในสัมผัสของเธอที่ไม่มีวันหายไปโอเคมาละเริ่มมาทางฟังละนะครับนี่ก็คือเวอร์ชั่นที่2นั่นก็คือของโคไพลอตนะครับมาต่อกันที่เจมินายบ้างแล้วกันนะครับโอเคแสงแรกแห่งใจนะครับเจมินายที่เขียนมาให้เราผมเปลี่ยนแนวแล้วกันเนาะจะได้เห็นหลายๆแนวหน่อยทีนี้มาเป็นแนวหนูเมทัลมั้ยหนูเมทัลเลยกับเนื้อหาที่เขียนไปเนี่ยดังแสงตะวันยามเช้าสาดส่องใจฉันดังแสงตะวันยามเช้าสาดส่องใจฉันทุกสักครั้งนั้นสุดเหมือนฝันรอยยิ้มสดใสดังดาวไปยังตะยาดึงดูให้ฉันลุ่มหลงไปทันทีพอแล้วครับไปเวอร์2โอเคทีนี้ผมไปเวอร์ชั่น2ใส่ดิสโทชั่นให้เสียงร้องด้วยฮะมิกก่อนแล้วเรียบร้อยพร้อมไหมพร้อมไหมพุกมันต้องโดดแน่นอนเลยขอรับครับมีเสียงวักรองพื้นอยู่ด้วยโอเคเจ๋งไหมล่ะนะฮะเขาทำกันบ้านมาดีมาที่เพลงต่อไปนะครับก็จะเป็นเพลงที่ได้จากคลอสนะครับคลอสเนี่ยชื่อเพลงนิทรารักเดี๋ยวผมเอาแบบเพราะๆเลยเนาะชื่อเพลงก็มาอุตส่าห์มาแบบชวนฝันอะชวนนอนอะเนื้อเพลงเขาไม่ได้เขียนท่อนมาเนาะดูดิว่าซูโน่จะงงไหมถ้าไม่ได้เขียนท่อนมาไม่มีท่อนเวิร์ดเท่าไหร่ไม่บอกมานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวดูซูโน่เขาจะเดาได้ไหมว่าควรจะไปทางไหนปั๊บวางครับผมโอ้โหมาเป็นพืชเลยฮะอันนี้ไม่ดีนะฮะเท่าที่ผมเคยลองใช้ดูเราต้องเหมือนเว้นวรรคให้เขาหน่อยว่าอันไหนเป็นท่อนไหนแต่ผมก็อยากลองเหมือนกันว่าถ้าเรากรอกไปอย่างเงี้ยโดยไม่มีการเว้นวรรคท่อนต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับมาครับนิทรารักแบบอิโมชันแนลโดยที่ไม่ได้เว้นวรรคเลยมาฟังเพลงนี้กันครับเวอร์ชั่นแรกกับนิทรารักเธอเป็นแสงสีทางกลางความมืดมิดปรากฏกายขึ้นมาเรามาลิ้นชักหมดสิ้นหากแต่งานนี้มีใช่ความฝันเจ้ากว่าตะวันครั้งแรกที่ได้พบเธอโอ้โหแบ่งครับหัวใจก็ปล่อยสั่นไว้เพราะลมหอบหายใจพรั่งพร้อมในปากใกล้ราวพายุหอบกระหน่ำครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะพบผ่านหากเรายังคงเดินทางมาบนเส้นทางเดียวกันสายไฟแห่งรักคงสานกันเข้าไว้มีรั
ธอทำให้หัวใจของผมกลายเป็นสีรุ้งสุดใหม่หวังว่าจะได้ให้เธออยู่เคียงข้างตลอดกาลยามสุขหรือทุกข์ก็พร้อมจะอยู่เคียงกายหากันเขาไปซ้ำท่อนฮุกให้แล้วมันยังไงต่อครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะพบกันหากเรายังคงเดินทางมาบนเส้นทางเดียวกันสายแห่งรักคงสานแต่ฮุกเขาไว้อีรันอยากรู้ชีวิตนี้ผมไม่เคยรู้จักความหมายของรักจนกว่าจะได้พบหากับนิทรารักของกายหากเรายังคงเดินทางมาบนเส้นทางเดียวกันสายให้แห่งรักคงสานกันคงไว้นิรันดร์ชีวิตนี้ผมไม่เคยรู้จักความหมายของรักจนกว่าจะได้พบหากับนิทรารักของกายชีวิตนี้ผมไม่เคยรู้จักความหมายของรักจนกว่าจะได้พบผ่านกับนิทรารักของกายเธอทำให้หัวใจของผมกลายเป็นสีรุ้งสดสามนาทีกว่าแล้วจบเพลงแล้วนะเอ้าบรรทัดสุดท้ายหายไปไหนล่ะด้วยรักและไมตรีจากหัวใจของกันและกันเนี่ยมาฟังเวอร์ชั่น2ฮะแนวอิโมชันนอลเหมือนกันแล้วอิโมชันนอลมันก็จะแบบแนวเพราะๆหน่อยนะแบบซึ้งเข้าถึงอารมณ์เป็นอะคูสติกเหมือนกันนะเธอเป็นแสงสีท่ามกลางความมืดมิดร้องเพราะจริงๆอ่ะปรากฏกายขึ้นเมื่อเรามาลิ้นชักหมดสิ้นแต่เนื้อความหากนานนี้มีใช่ความฝันโอ้โหมันดาวแววตาวับครึ่งแรกที่มันทำเพลงฮิตได้เลยนะฮะถ้าคุณวางแผนกับมันดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะเจเนเรตเพลงเมโลดี้หรือว่าเสียงร้องแบบดีๆได้เลยอ่ะอย่างที่มีใครเห็นกันอยู่ว่าในโซเชียลต่างๆมีคนเอาไปทำลงไปเยอะเหมือนกันนะครับโดยเอาเนื้อหาที่เขาได้จากทั้งโน้นบ้างบทสวดบ้างอะไรบ้างเอามาลงกันอยู่ซึ่งมันทำได้หลากหลายมากเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่สามารถที่จะระเบิดไอเดียจินตนาการของเราได้นะครับว่าเราจะทำต่อยังไงบ้างแต่อย่างที่ผมบอกไปในวันก่อนที่ผมได้ลองใช้ ChatGPT เวอร์ชัน4ซึ่งเราใช้ฟีเจอร์ใหม่ในการทำงานกันในวันนั้นแล้วปรากฏว่าผมให้เขาเขียนเพลงโดยที่ให้ใช้สัมผัสแบบภาษาไทยผมตั้งชื่อเพลงว่าเส้นทางของเราและการเพราะเพลงนี้มันเขียนตอนที่ผมกำลังขับรถอยู่นะครับเรากลับไปที่ซูโน่นะฮะเอาเป็นบัลลาดบ้างแล้วกันนะฮะบัลลาดขับรถไปเป็นบัลลาดหน่อยนี่คือเนื้อเพลงที่ได้จาก ChatGPT 4o นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมบอกให้เขาเขียนโดยใช้สัมผัสแบบเพลงไทยมาเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างกับแนวบัลลาดครับผมขับรถช้าผ่านฟ้าบ้างไงเห็นสายลมที่พัดมาเบาเที่ยวเขียวขาจีข้างทางดังเดาเส้นทางที่เราเดินไปครับขอรับครับความรักเรามันคงดังดึงจับมือกันเดินผ่านทุกทิวเขาสิวหัวใจเต้นงามแผ่วเบาในเส้นทางรักเราตลอดไปเวอร์ชันที่2ฮะเห
็นว่ามันจะมีความเพราะขึ้นเพราะมันมีสัมผัสแบบไทยๆอันนี้แบบเราคุ้นเคยเนาะเราคุ้นเคยว่าเพลงที่มันเพราะมันจะมีสัมผัสอะไรประมาณนี้นะครับมาหลังเพลงที่2ครับเส้นทางของเราขับรถช้าผ่านฟ้ากว้างใหญ่ร้องเพราะมากอะเห็นสายลมที่พัดมาเบาทิ้งคิ้วจีข้างทางดังเงาเป็นเส้นทางที่เราเดินไปขอรัดมาความรักเรามันคงดังดีจับมือกันเดินผ่านทุกทิวเขาเอื้อนดีอะเสียงหัวใจกันนั้นแผ่วเบาลูกคอดีในเส้นทางรักเราตลอดไปซึ่งนะครับในการทำงานของซูโน่เนี่ยสมมติเราชอบเพลงนี้แล้วมันเจนมาแค่นี้เนี่ยมันเจนมาแค่1นาทีเนี่ยเราสามารถจะทำเพิ่มได้นะครับโดยการกดตัวนี้นะครับนี่เราสามารถที่จะรียูสพร้อมใช้พร้อมเดิมได้นะครับเราสามารถที่จะอีดิตดีเทลใหม่ได้ใส่เพลย์ลิสต์ได้นะครับแชร์ไปก๊อปปี้ลิงก์ไปแชร์ที่อื่นไปก็ได้หรือว่าจะดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเป็น MP3 เป็นไฟล์เวฟได้หมดเลยนะครับมีการหรือว่าจะลบไปจากเพลย์ลิสต์ที่เราสร้างไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาล่ะผมจะขอแถมให้อีกนิดละกันโดยเพลงเดิมเนื้อหาเดิมนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนแนวดนตรีบ้างละกันนะครับเป็นเดธเมทัลเลยฮะมาดูว่าเพลงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเดธเมทัลมันจะเป็นยังไงครับเส้นทางของเราครับผมมาแล้วครับเดธเมทัลเวอร์ชันแรกครับเส้นทางของเราครับวาดอย่างนี้เลยสองกระเดื่องเลยครับวาดต่อเลยมาสุดยอดครับไปเวอร์ชันที่2กันดีกว่าเป็นไงฮะทีนี้ถ้าผมจะลองเพิ่มอะไรหน่อยอย่างเช่นเมื่อกี้ขับรถช้าเนี่ยมันต้องขับรถช้าๆเนาะผมเพิ่มไม้ยมกเข้าไปดูว่ามันจะเข้าใจไหมแล้วก็เห็นสายลมที่พัดมาเบาๆเนาะทิวเขียวขจีเนี่ยเป็นผมเพิ่มเป็นทิวเขาเขียวขจีดีกว่าทิวเขาเขียวขจีข้างทางดั่งเงาเป็นเส้นทางที่เราเดินไปโอเคทีนี้ผมเปลี่ยนแค่นี้นะแล้วผมก็เจนโดยการที่เดี๋ยวเปลี่ยนแนวบ้างแล้วกันเป็นแจ๊สไหมแจ๊สเลยแจ๊สมาแล้วครับเวอร์ชันแรกแจ๊สครับผมขับรถช้าช้าผ่านฟ้ากว้างเห็นสายลมที่พัดมาเบาๆที่เขาคิ้วขาจีเขาเปลี่ยนนะครับเป็นผู้หญิงแล้วครับเป็นเส้นทางที่เราเดินไปความรักเรามันคงเก่าดิฟังเสียงแสนดิจับมือกันเดินสายทุ่งเที่ยวไม้แบบแซ่เสียงหัวใจเต้นอย่างเข้าเฝ้าเสียงลมเวอร์ชันที่2ครับแจ๊สครับแซกต้องมาครับขับรถช้าช้าผ่านฟ้ากว้างใหญ่เห็นสายลมที่พัดมาเบาๆเสียงร้องนักร้องเปลี่ยนไปแล้วคนละคนทิวเขาเขียวขจีข้างทางดังเงาเป็นเส้นทางที่เราเดินไปความรักเรามันคงดังดินจับมือกัน
อดครับและนี่ก็คือ Suno.ai นะครับซึ่งจ่ายเงินแค่เดือนละประมาณ300กว่าบาทคุณสามารถจะเจนได้แบบโอ้เหลือเฟือเลยนะครับเครดิตมันได้กี่พันเครดิตผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเอาเป็นว่าเอาไปลองใช้งานกันดูนะครับในการสร้างเดโมหรือจะเอาไปใช้งานจริงมันได้หมดเลยซึ่งในการใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ก็คือจะต้องจ่ายรายเดือนนะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้จ่ายรายเดือนคุณทำได้แต่ว่าถ้าเอาไปใช้แล้วเกิดมีการเขาเรียกว่าไปตรวจเจอว่าเครดิตคุณไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยคุณก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของกฎหมายได้นะครับก็เอาเป็นว่าในเวอร์ชันนี้ก็ให้เห็นการทำงานกันคร่าวๆใน EP นี้นะครับคุณสามารถจะเอาเนื้อเพลงที่คุณมีอยู่แล้วเนื้อเก่าสมมติว่าผมจะเอาเนื้อจากกล้วยทายเนี่ยมาใส่ใหม่ลงไปในซูโน่มันก็จะสร้างดนตรีใหม่สร้างเมโลดี้ใหม่ให้เราได้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับผมว่าสนุกสำหรับคนที่ชอบสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆหรือว่าเบื่อเพลงเก่าๆที่เรามีอยู่แล้วเอามาทำเวอร์ชันใหม่กันได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอสลับกล้องมาที่กล้องเดิมกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับอ้าวหายหน้าตัวเองหายไปไหนหายไปไหนหายไปไหนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับโอเคครับกลับมาสรุปกันแล้วกันนะครับเมื่อกี้กล้องดับไปตอนไหนไม่ได้สังเกตเลยดูแต่หน้าจอของซูโน่อยู่นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนั่นก็คือ EP ที่4แล้วนะครับยาวหน่อยก็คือการเอาเนื้อหาเนื้อเพลงที่เราเขียนจาก AI มาสร้างดนตรีสร้างเมโลดี้ด้วย AI เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นจริงๆมันมีซอฟต์แวร์มี AI หลายตัวนะครับในการใช้งานแต่ถ้าผมแนะนำหรือผมลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ Suno.ai ลองไปใช้งานกันได้นะครับทั้งใช้ฟรีทั้งใช้แบบจ่ายตังก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับ Banana AI ใน EP ต่อไปนะครับเราจะมาขยายมันออกไปอีกนอกจากการทำดนตรีละการทำเนื้อร้องละการทำปกซิงเกิลยุคนี้แน่นอนว่าอาร์ตเวิร์กยังจำเป็นอยู่นะครับคุณจะต้องมีปกขึ้นสตรีมมิ่งคุณจะต้องมีปกในการปล่อยลงโซเชียลต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปกกันใน EP หน้านะครับกับ Banana AI โดย Banana Sound Studio ทำเรื่องเสียงให้เป็นเรื่องง่ายเจอกันใหม่ครับเอ้ยลืม2นิ้ว2นิ้ว2นิ้วลูกโป่งมาไหมนี่เย่ Banana Sound Studio